ความสูงครับแนวหินจากจุดที่เรายืนเนี่ยครับประมาณ15 เมตรนะฮะเวลาตีเบ็ดนะครับต้องตีออกไปประมาณ15 เมตรนะครับถึงจะพ้นแนวหินครับไม่งั้นตะกั่วก็จะติดตลอดนะครับระดับน้ำลึกโดยประมาณก็15 ถึง 30 เมตรนะครับบริเวณนี้นะครับวันนี้มีคนน้อยครับน้ามานานยังครับผมอ๋อนี่ก็จะเป็นน้านะครับคนแรกๆนะครับที่มาปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนอยู่บริเวณนี้พอสมควรนะครับมองไปไกลๆนู่นนะครับก็จะมีนิดหน่อยนะฮะมีอยู่2-3 คนได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาขับรถเข้าไปดูนะครับอันนี้เป็นท่าเทียบเรือแหลมฉบังนะครับเป็นแนวพันแดมนะครับแนวกันคลื่นนะครับก็จะมีบรรยากาศเช้านะครับประมาณนี้นะครับก็ที่นี่มีทั้งตกปลาหน้าดินแล้วก็เหยื่อปลอมนะครับแล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับส่วนเมืองที่เห็นน่าจะเป็นพัทยานะครับก็ตรงนี้ก็คือแหลมฉบังนะครับเดี๋ยวจะลองขับไปดูนะครับว่าเผื่อมีน้าๆที่อยู่กลางคืนแล้วได้ปลานะครับรถกระบะเข้ามาถึงนี่เลยนะครับมีน้าๆเริ่มมาอีกแล้วนะฮะนะที่ตกปลานะครับมาถึงนี่เลยสบายเลยขนของมาได้เยอะกลางคืนเนี่ยก็จะมีกางเต็นท์นอนบริเวณนี้ฮะเวลาเขาตกหน้าดินกลางคืนนะครับสวัสดีครับน้ำมาตกอะไรครับผมตกหน้าดินมากครับตกตีอย่าปลอมพอดีผมถ่ายลง YouTube อยู่ครับ